ความเข้าใจของอานาปานสติตัวนี้นี่คนจะเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่เยอะนะว่าอานาปานสตินี่ต้องเพ่งลมนะเพ่งลมกับรู้สึกในลมต่างกันคำว่าเพ่งคือจดจ้องไม่เอาอย่างอื่นเหมือนเราเพ่งคำบริกรรมนั่นแหละเหมือนเราเพ่งพยายามนั่งหลับตาแล้วก็เพ่งมาดูที่ปลายจมูกดูลมเข้าดูลมออกเราคิดว่าเรากำลังฝึกอานาปานสตินั่นคือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนครูบาเคยพูดไว้ว่าเรียนรู้ทุกอย่างบนฐานของลมหายใจนั่นหมายความว่าไม่ได้ปฏิเสธสิ่งภายนอกที่มากระทบนะแล้วไม่ได้เพ่งอยู่ในลมและยังยกตัวอย่างซ้ำลงไปว่าการฝึกอานาปานสตินี่ประหนึ่งเราเรียนรู้นะประหนึ่งเราอยู่บ้านเรานั่งอยู่ในบ้านเราใครมาเราก็รู้ใครไปเราก็รู้ข้างนอกเราก็รู้จักแต่เรารู้ตัวเสมอว่าเราอยู่ในบ้านเนี่ยคำว่าเรียนรู้ทุกอย่างบนฐานของลมหายใจคือไม่ได้เอาแต่ลมนะไม่ได้เอาแต่ลมเพราะฉะนั้นมีหลายคำถามมีหลายคนที่ถามมาว่านะเพ่งตรงนั้นเพ่งตรงนี้นะเพราะเข้าใจคลาดเคลื่อนเพราะทีนี้พอเพ่งไปมากก็ตึงปวดนะแล้วถามวิธีแก้อีกเนี่ยที่จริงมันไม่ได้เพ่งหรอกอานาปานสติไม่ใช่การเพ่งแค่ระลึกรู้อยู่ในลมหายใจนะหากใครไม่เข้าใจว่าระลึกรู้อยู่ในลมหายใจเป็นอย่างไรไม่ต้องหลับตานะแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกรู้ไหมว่าตัวเองหายใจเข้าหรือหายใจออกแค่นี้แหละตาก็ยังเห็นสิ่งอื่นอยู่ทำแค่นี้ไปเรื่อยๆหากมันคิดปุ๊บก็รู้ว่ามันคิดเห็นไหมไม่ได้รังเกียจความคิดนะรู้ว่ามันคิดปุ๊บกลับเข้ามาสู่ลมเห็นไหมเหมือนเราเห็นว่าใครมาปุ๊บอ๋ออันนี้มานะแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเราเหมือนเดิมนะเรียนรู้เขาอยู่บนบ้านของเราคือลมนะท่านเรียกว่ากรรมฐานมีฐานที่ตั้งคืออานาปานสตินั่นแหละเป็นที่ตั้งนะเป็นฐานระลึกนะแต่ไม่ได้ปฏิเสธสิ่งอื่นที่เกิดขึ้นนะไม่ได้ปฏิเสธความคิดนะส่วนผู้ที่ฝึกสมถะนี่จะปฏิเสธความคิดสังเกตเถอะเวลานั่งไปนั่งมาจะทุกข์มากนะเพราะอะไรเพราะมันคิดเพราะเราไม่อยากให้มันคิดไงความเป็นจริงแล้วพอนั่งไปเรารู้สึกว่ามันไม่สงบเลยเพราะเราอยากได้ความสงบที่จริงเราไปหมายแล้วว่าเราจะเอาความสงบแบบการที่ไม่มีความคิดแบบการที่แบบเงียบข้ามเวทนาไปนั่นคือความคาดหมายแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปมันถูกป้อนข้อมูลด้วยการได้ยินได้ฟังมาเราตั้งเป้าตั้งโปรแกรมไว้แล้วพอเรานั่งลงไปปุ๊บมันเลยไม่สงบเพราะธรรมชาติของจิตเนี่ยมันย่อมไหลไปคิดธรรมชาติของมันนะหากเราปฏิเสธธรรมชาติของมันอย่างนั้นในเบื้องต้นเราจะทุกข์มากเห็นไหมนักปฏิบัติธรรมก็เลยทุกข์วุ่นวายเข้าใจว่าตนนี้ไม่สงบเลยเพราะไปหมายเอาความสงบผิดครูบาถึงบอกวิธีทำที่มันง่ายนะที่จะไม่ต้องบีบคั้นจิตเหมือนเมื่อก่อนเหมือนสมัยก่อนวิธีทำง่ายไงสงบก็เอาไม่สงบก็เอานี่คือการป้อนโปรแกรมหรือเรียกว่าตั้งสัมมาทิฏฐิมีความเห็นไว้ก่อนนะว่าแม้แต่ความสงบเราก็เอาไม่สงบเราก็จะเอาเราจะไม่ปฏิเสธอะไรสักอย่างนะสงบก็เอาไม่สงบก็เอานะแต่เราจะเป็นผู้เฝ้าดูสิ่งต่างๆบนฐานของลมหายใจเราไม่ได้ตั้งโปรแกรมว่าเราจะเอาความสงบแล้วแต่เราตั้งโปรแกรมว่าเราจะเรียนรู้ทุกอย่างบนลมนั่นหมายความว่าเราไม่ได้อยากได้ความสงบและเราไม่ได้ปฏิเสธอะไรสักอย่างในเมื่อเราไม่คาดหวังความผิดหวังมีไหม
ไม่มีบอกให้เลยการตั้งสัมมาทิฏฐิแบบนี้มุ่งไปในลักษณะแบบนี้การปฏิบัติก็ย่อมไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องทีนี้เรานั่งดูลมไปดูลมมามันคิดขึ้นมาเราก็แค่รู้ว่ามันคิดเราจะไม่รำคาญความคิดเลยแล้วก็กลับเข้ามาสู่ลมเห็นไหมเรารู้จักแล้วก็กลับมาลมการระลึกรู้กลับมาลมบ่อยๆครั้งบ่อยๆครั้งเข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นล้านๆครั้งฟังให้ดีนะเป็นล้านๆครั้งมันคิดปุ๊บกลับมาที่ลมนะโดยที่ไม่ได้รำคาญนะมันรู้สึกตัวนี้ปุ๊บกลับมาที่ลมเวทนาเกิดขึ้นปุ๊บกลับมาที่ลมนะเวทนาเกิดก็แค่ขยับเวทนาของกายนะแต่เวทนาของใจนั่นน่ะที่ทำยังไงมันก็ไม่หายอ่ะขยับยังไงมันก็ไม่หายถ้าเวทนาของใจนั่นน่ะแต่เวทนาของกายน่ะแค่แก้มันก็หายหิวก็กินง่วงก็นอนนะเหนื่อยก็หยุดนะขยับก็หายปวดขาก็แค่ขยับขายกขาขึ้นให้เลือดลมมันไหลเดินมันก็หายไปนั่นคือเวทนาของกายแก้ไปอย่างนี้ก่อนนะสู้จริงๆคือสู้ใจที่มันอยากเลิกปฏิบัติอ่ะมันอยากเลิกมันอยากออกมันอยากหยุดเนี่ยนะนั่นเป็นเวทนาของใจทั้งที่ร่างกายสบายนะนอนนั่งดูลมหลังพิงผนังอยู่ก็ตามเถอะนะพอถึงจุดหนึ่งมันแมวแล้วสมควรแก่เวลามันจะบอกงี้เลยเพราะเวทนาของใจปรากฏขึ้นคือตัณหาไม่อยากทำแล้วมันจะมีเหตุผลอยู่ของมันเนี่ยต้องไปหาเหตุหาผลมันอยู่ในนั้นมันมีทีนี้นะเราไม่ได้สู้กับเวทนาของกายการปฏิบัติอานาปานสติเนี่ยนะการเฝ้าเรียนรู้ทุกอย่างแล้วก็กลับมาสู่ฐานคือลมหายใจเรากำลังฝึกวางโดยธรรมชาติเราวางความคิดเห็นไหมคนเราเนี่ยมักจะเอาความคิดดีมาแก้ความคิดไม่ดีเสมอเอาความคิดแก้ความคิดนั่นคือคนเอาความคิดนี้มากบความคิดนี้ยกตัวอย่างเช่นเกิดความรู้สึกว่าพอใจในความสวยความงามก็เอาอสุภะเข้ามาแก้เห็นไหมนั่นคือเอาความคิดแก้ความคิดแต่ไม่เคยออกจากความคิดจะเอาความคิดดีมาแก้ความคิดไม่ดีเสมอนะเอาความคิดเข้ามาแก้อารมณ์เสมอมันปล่อยวางในชั่วขณะเท่านั้นเองแหละนะวิธีนี้เรียกว่าเอาความคิดแก้ความคิดเอาเหตุผลแก้เหตุผลนะหากเรามองความคิดเป็นความคิดไม่ได้สนว่าเป็นเหตุหรือเป็นผลเป็นดีหรือเป็นชั่วเห็นเป็นกลุ่มหนึ่งสิเป็นสิ่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นเท่านั้นแล้วเปลี่ยนแปลงสภาพไประดับลงไปแล้วมันก็ก่อตัวปรากฏขึ้นเปลี่ยนไปก่อตัวปรากฏขึ้นเปลี่ยนไปประหนึ่งเมฆที่มันก่อตัวขึ้นมาแล้วมันก็สลายไปเดี๋ยวเมฆก้อนใหม่ก็ก่อตัวขึ้นมาสลายไปมันก็คือเมฆอันเดียวกันนั่นแหละจะเป็นเมฆขาวเมฆดำมันก็คือเมฆนี้เมฆพายุเมฆนี้เมฆปุยนุ่นขาวสวยจะเมฆไหนมันก็คือเมฆยกตัวอย่างความคิดแต่ความคิดไหนมันก็คือความคิดแต่ดีก็คือความคิดแต่ชั่วก็คือความคิดให้มองความคิดเป็นกลุ่มหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดและดับอย่าเข้าไปเป็นดีเป็นชั่วนี่คือหัวใจหลักสำคัญที่จะก้าวข้ามความคิดได้เมื่อบุคคลนั้นเห็นความคิดเป็นเพียงสิ่งเกิดสิ่งดับเป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เป็นมวลที่มันเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วมันก็ดับลงนะไม่ได้เอาอะไรนะเราจะไม่เอาความดีมาแก้ความชั่วอีกแล้วจะไม่เอาความคิดดีมากดข่มความคิดนี้ไว้การออกจากเหตุผลจึงปรากฏขึ้นเห็นไหมจะคิดดีมันก็เกิดดับจะคิดชั่วมันก็เกิดดับเนี่ยถ้าบุคคลใดเห็นความคิดเป็นลักษณะอย่างนี้จะไม่วุ่นวายกับความคิดฐานของจิตจะเปลี่ยนที่ตั้งทีนี้จิตความคิดนั้นจะไม่ไหลมาดึงเอาจิตไปได้จิตจะตั้งอยู่ในฐานของลมหายใจโดยธรรมชาตินะอานาปานสตินี้จึงไม่ใช่การเพ่งนะการกำหนดรู้ซึ่งลมเข้าลมออกท่านเรียกว่าสมถะนะการไม่ปฏิเสธสิ่งที่ปรากฏขึ้นในลมนั้นท่านเรียกว่าเห็นความจริงหรือวิปัสสนามันเป็นการฝึกปล่อยวางเห็นไหมปล่อยวางความคิดโดยที่ไม่ต้องสนใจปล่อยวางอารมณ์โดยที่ไม่ต้องสนใจ
กลับมาสู่ลมหายใจเท่านั้นเพราะธรรมชาติของจิตเนี่ยต้องมีเครื่องให้มันระลึกรู้หากมันไม่ได้ระลึกรู้อยู่ในลมมันย่อมไประลึกรู้สิ่งอื่นเสมอมันจะวิ่งอยู่ตลอดเวลาไม่เคยหยุดนิ่งต้องใช้วิธีนี้นี่โดยพูดโดยย่อนะพอให้เกิดความเข้าใจว่าจริงๆแล้วอานาปานสตินี้คืออะไรนะคืออะไรกันแน่หากเราเข้าใจอย่างนี้แล้วการปฏิบัติของเราจะไม่ผิดนะส่วนรายละเอียดของแต่ละบุคคลก็ต้องปฏิบัติดูจะมีรายละเอียดขึ้นมากมายจะแยกไปทางสมถะก็มีจะเป็นวิปัสสนาก็มีนะคนที่ฝึกอานาปานสตินี้จึงเป็นผู้ฝึกทั้งสมถะและวิปัสสนาไปพร้อมๆกันนะบางคนก็กล่าวอ้างว่าเป็นไปไม่ได้หรอกในการดูลมนี้จะเกิดปัญญาเขาว่าเพราะคนเหล่านั้นหมายเอาปัญญาคือความคิดคนที่พูดอย่างนี้แสดงว่าไม่รู้จักแม้แต่ว่าอะไรคือปัญญาไม่รู้จักอานาปานสติไม่รู้จักเลยว่าอะไรคืออะไรและไม่รู้จักเลยว่าพระพุทธองค์สอนอะไรพระพุทธองค์ถึงกับกล่าวตัดว่าเราตถาคตมีวิหารธรรมคืออานาปานสตินั่นหมายถึงว่าความเป็นอยู่ของพระพุทธเจ้านั้นจนสิ้นลมท่านอยู่ด้วยลมหายใจของท่านนะหรือจะให้พูดชัดลงไปว่าท่านกล่าวเขาเรียกว่าสรรเสริญนะอานาปานสติว่าบุคคลใดเจริญอานาปานสตินะฝึกอานาปานสตินะจนเข้าถึงความเป็นอานาปานสติหรือเรียกว่าบริบูรณ์ท่านบอกเลยหวังพ้นได้เลยนะอย่างน้อยๆเป็นพระอนาคามี5ประการนะท่ามกลางเป็นพระอรหันต์ตอนสิ้นลมนะสูงสุดเป็นพระอรหันต์ตอนมีชีวิตอยู่ท่านถึงกล่าวตัดไว้อย่างนี้นะบางคนก็กล่าวมาว่าพระพุทธองค์ตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่ใช่พระพุทธองค์ตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่แต่หนทางเดินที่จะไปถึงอริยสัจสี่คือหนทางไหนและจะเดินอยู่บนหนทางไหนถึงจะเรียกว่าอริยสัจสี่ไอ้ความรู้ที่รู้ว่าอริยสัจสี่นั้นเป็นผลจากการปฏิบัติทั้งหมดและอริยสัจสี่เกิดตรงไหนแจ้งตรงไหนและตรงไหนคืออริยสัจสี่การเป็นอยู่แบบไหนกรรมแบบไหนถึงจะเรียกว่าผู้เป็นอยู่ด้วยอริยสัจสี่ผู้แจ้งในอริยสัจสี่นะศีลบริบูรณ์ตรงไหนสมาธิบริบูรณ์ตรงไหนปัญญาบริบูรณ์ตรงไหนอะไรคือศีลอะไรคือสมาธิอะไรคือปัญญาท่องกันจังเลยจำกันได้จังเลยศีลสมาธิปัญญาแล้วศีลคืออะไรหากหมายเอาศีลคือการไม่พาร่างกายนี้ไปเบียดเบียนใครไม่พาเขาเรียกว่าไม่พาคำพูดนี้ไปเบียดเบียนใครนะไม่ยากครูบาจะพาทำให้บริบูรณ์เลยนะเป็นคนพิการซะนอนติดเตียงรับรองมันไม่ไปลักขโมยของใครไม่ไปผิดลูกผิดเมียใครแน่ไม่ไปกินเหล้าด้วยบริบูรณ์หมดตัดลิ้นออกวาจานี่ถึงจะไม่ได้ไปกล่าวให้ใครที่เสียหายบริบูรณ์เนี่ยหากจะหมายเอาแค่นี้นี่ทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะอยากให้พูดอยากให้รู้ว่าศีลจริงๆคืออะไรไม่ใช่ว่าไม่เอาสองสิ่งนี้นะศีลประกอบไปด้วยกิริยา3กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม3สิ่งนี้ต้องบริบูรณ์แต่2สิ่งนี้จะปรากฏก็ต่อเมื่อมโนกรรมแสดงมโนกรรมเป็นตัวขับเคลื่อนบังคับให้กายกรรมและวจีกรรมนั้นแสดงออกมาหากควบคุมมโนกรรมได้เพียงอย่างเดียวปุ๊บควบคุมได้ทั้งหมด3ประการอีก2อย่างนี้ไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผลไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะคนปกติธรรมดาคนที่มีสติปกติที่มนุษย์เขาเป็นกันจะควบคุมได้เพียงแค่กายกับวาจานะ
แต่ใจตัวเองควบคุมไม่ได้นะก็ถือว่ายังดีถือว่าเป็นผู้ที่มีสติอยู่ถูกไหมมีสติควบคุมอยู่ยังโยมคมเนี้ยคุมอารมณ์ตัวเองได้มีใครมาด่าพวกก็สามารถคุมอารมณ์ตัวเองได้คุมวาจาตัวเองได้ที่จะไม่ให้ไปโต้เถียงกับเขาแต่ใจนี่ปฏิเสธได้ไหมว่าเล่าร้อนใจมันจะร้อนมันอยากจะสู้แต่ด้วยสติและปัญญาที่พอมีอยู่บ้างกดข่มควบคุมไว้นะเนี่ยนี่เรียกว่าคนที่พอมีสติอยู่บ้างแต่หากผู้ที่มีสติมากนะจะสามารถควบคุมใจได้นะบุคคลนั้นจะฟังได้นะเขาเรียกว่าฟังได้เห็นได้โดยไม่หยิบฟังเฉยๆที่เขาเรียกว่าฟังเฉยๆเนี่ยสักแต่ว่าเพราะเป็นผู้ที่มีสติจิตตั้งอยู่ในลมไม่ออกไปเนี่ยสำคัญว่าดีหรือชั่วเห็นเสียงนั้นเป็นเพียงแค่สภาวะหนึ่งที่มากระทบเห็นสิ่งนั้นเป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นไม่มีตัวบุคคลไม่มีคำพูดออกจากบุคคลนั้นเห็นชัดว่านั่นเป็นเพียงแค่สิ่งหนึ่งที่มากระทบกับเรามันจึงไม่เก็บเลยแต่ยากนะคนจะเข้าใจสภาวะนี้นะเพราะยังเป็นคนอยู่ ต้องบอกว่ามันคือคนอยู่นะคนมันยังเป็นอย่างนั้นแต่แน่นอนหากเราฝึกเราหัดเราจะปล่อยวางได้เร็วขึ้นนะการฝึกเนี่ยทำให้เราปล่อยอารมณ์ปล่อยความคิดปล่อยได้อย่างเร็วกลับมาสู่ฐานคือปัจจุบันนะคือลมหายใจอันนี้พูดเรื่องของอานาปานสติคร่าวๆแบบฉบับง่ายๆนะจากอาจจะไม่เหมือนในตำรานะแต่ไม่ได้หนีตำราหรอกนะครูบาจะไม่ได้พูดถึงอานาปานสติ16ขั้นในตำราแต่นี่พูดออกมาจากสภาวะที่เราเคยฝึกมาแล้วเรารู้ว่าหากพูดอย่างนี้มันจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะ มีใครมีคำถามไหมยังคงมีคำถามไหมอย่างนั้นการอย่างตอนที่ผู้ที่เจริญลมเขาเรียกว่าภาวนาเนี่ยหรือเดินลมปานอย่างเงี้ยอย่างสมัยก่อนเนี่ยยังไม่รู้คนที่เขาไม่รู้จักอานาปานสติเนี่ยเขาทำสมาธิเขาเดินลมหรืออย่างเงี้ยก็ไม่ใช่อานาปานสติเลยครับยังไม่ใช่อานาปานสติที่ฝรั่งเข้าใจกับอานาปานสติของนักภาวนาเข้าใจคนละอย่างกันที่กำลังฮิตในวงการของพวกฝรั่งชาวตะวันตกที่ฝึกลมหายใจเนี่ยนั่นไม่ได้ฝึกอานาปานสติพวกนี้กำลังฝึกโยคะฝึกปานายมะฝึกวิชาเพ่งลมเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์เขาก็เดินลมเหมือนกันใช่ไหมใช่มันเป็นวิทยาศาสตร์แต่เขาไม่ได้ฝึกเรียนรู้ลมนะคือเจตนามันผิดตั้งแต่ต้นพวกนั้นฝึกเอาความสงบกันนะหากเราฝึกเอาความสงบอย่างที่เราเคยเข้าใจมานะเราก็ไม่ต่างจากเขานะคือเขาฝึกเอาความสงบพวกนี้จะเน้นการบังคับลมนะหายใจเข้ายืดเอาลมออกจากท้องจนหมดเลยพวกนี้จะเอาลมนี่ที่มีในท้องนี่ออกจนหมดจนท้องนี่วุบเข้าไปเห็นไหมเข้าใจแล้วครับก็คือผู้ที่ทำอย่างนั้นก็คือเป็นสมถะไม่ใช่เน้นสงบเมื่อจิตเขาสงบแล้วสงบอย่างที่เขาเข้าใจนะเขาจะสามารถมีความสุขเหมือนเขาจะทำสิ่งนี้เพื่อไปเสพความสุขในความสงบนั้นหมายเอาตรงนั้นและเป้าหมายของเขาคือการดูลมอย่างนั้นเพื่อรักษาโรคแต่การฝึกอานาปานสตินั้นไม่ใช่อย่างนั้นเราไม่ได้มารักษาเรื่องของกายนะเราไม่ได้มาตั้งคือเจตนาเราไม่ได้มาเพื่อรักษากายเข้าใจไหมแต่เจตนาเราเพื่อปลุกสติให้ตื่นเจตนาของผู้ฝึกอานาปานสตินี่เพื่อปลุกสติ
ปุ๊คือฝึกจิตให้รู้จักปล่อยวางแล้วกลับมาสู่ฐาน ปล่อยวางแล้วกลับมาสู่ฐาน ปล่อย รู้ปล่อยกลับไหมบนลมหายใจนะส่วนรายละเอียดของลมนั้นก็แล้วแต่บุคคลที่จะลงลึกในรายละเอียดนั้นได้พอมันไม่มีสิ่งใดให้มันเรียนรู้มันจะกลับมาเรียนรู้ลมเมื่อก่อนครูบาฝึกใหม่ๆนี่นะครูบามันจะเรียนรู้ทุกอย่างทั้งความคิดอะไรมันจะเรียนรู้หมดพอมันเรียนรู้จนมันรู้แล้วมันก็ไม่เรียนแล้วพวกนั้นมันจะมาเรียนรู้รายละเอียดของลมทีนี้มันจะเห็นลมที่มันละเอียดมากขึ้นลมสั้นลมยาวลมหยาบลมละเอียดเห็นลมอย่างนี้กายเป็นอย่างนี้ใจเป็นอย่างนี้มันจะเห็นอย่างนี้สำคัญนะตัวนี้นะอันนี้เป็นขั้นของความละเอียดลงมาในอีกระดับหนึ่งเมื่อเราดูลมได้ ลมเราละเอียดควบคุมกายฟังนะลมเราควบคุมกายได้กายจะควบคุมใจอันนี้ก็เหมือนกันนะลมคุมกายกายคุมใจเพราะกายเป็นอย่างไรจิตเป็นอย่างนั้นกายเบาจิตเบาเราก็เคยได้ยินถูกไหมนะกายเบาจิตเบาลมเบาจิตนี้ก็เบาเพราะอะไรเพราะจิตมันเกาะอยู่กับลมนะกายเบาจิตก็เบาเพราะจิตมันเกาะอยู่กับกายนะตัวจิตนี้ไม่ได้ไปเกาะอยู่กับอารมณ์ใดเกาะอยู่ในกายกายเป็นอย่างไรจิตจึงเป็นอย่างนั้นเพราะจิตมาระลึกรู้สิ่งนั้นจึงส่งผลไปหาจิตอันนี้เป็นขั้นที่ละเอียดเข้ามาอีกนะที่จะพูดให้มันละเอียดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราอยู่กับลมได้จิตที่มันเกาะอยู่กับลมได้มันจะเริ่มศึกษารายละเอียดของลมทีนี้ลมหายใจตรงจมูกนี้จะไม่มีลมตรงนี้เขาเรียกว่าลมระงับแต่ความรู้เด่นอยู่ในสภาวะภายในประหนึ่งเข้าไปเรียนรู้กลุ่มพลังงานภายในนะฮะจะพูดให้มันโก้หน่อยสมัยใหม่หน่อยก็จะพูดเรื่องพลังงานทีนี้ความรู้สึกจะเด่นอยู่ภายในประหนึ่งเหมือนมีอะไรเคลื่อนอยู่ในกายนะมันละเอียดอันนี้เป็นความรู้ที่ละเอียดเข้าไปอีกเพราะจิตที่ไม่ไหลไปกับความรู้สึกนึกคิดต่างๆจิตนี้จึงตั้งเรียนรู้เรื่องของสภาวะแห่งกายนะจะเห็นว่าทุกอนูหุมขนเนี่ยมันมีความรู้ปรากฏอยู่ในนั้นเสมอนะมันเหมือนมีอะไรซ่านอยู่ในกายตลอดเวลานะความรู้สึกนี้ไม่เคยเผลอไม่เคยออกนอกกายนี้นะนี่คือความละเอียดที่มันละเอียดมากแต่ครูบาไม่ได้พูดถึงลมนี้แล้วนะเห็นไหมแม้แต่ลมตรงจมูกนี้ไม่ได้พูดถึงแต่มันก็มีอยู่นะนั่นหมายความว่าอานาปานสตินี้ไม่ได้ภาวนาเอาลมตรงนี้ฟังให้ดีนะแต่อาศัยลมนี่แหละเพื่อเข้าไปถึงลมละเอียดนะพอมันเรียนรู้ลมละเอียดภายในปุ๊บเดี๋ยวมันก็ออกมาเรียนรู้ลมหยาบแต่จะไม่เกินลมนี้มันจะเข้าออกอยู่งั้นนะพอลมละเอียดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งอันนี้พูดถึงความละเอียดลงไปนะเราจะเห็นเลยชัดว่าโอ้เมื่อกายเป็นอย่างนี้จิตเป็นอย่างนี้เพราะจิตนี้ตั้งอยู่ในฐานของกายอันนี้ครูบาพูดความคิดนี่ไม่มีแล้วนะตัวความคิดนี่คือไม่มีแล้วจิตไม่ได้ไปตั้งอยู่ในความคิดแล้วจิตตั้งอยู่ในกายเห็นไหมมันจะเรียนรู้ไปนี่ก็เกิดกำลังของสมถะร่วมด้วยนะแล้วก็เห็นว่าโอ้ลมเป็นลมกับกายเนี่ยเป็นอันเดียวกันถ้าใครไม่เข้าใจก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเราฝึกลมยาวๆเนี่ยเวลาเราโมโหลมจะสั้นหนักร้อนจึงบอกกันหายใจเข้าลึกๆหรือเวลาตื่นเต้นตกใจให้หายใจเข้าลึกๆคืออะไรการฝึกอย่างนั้นการบอกอย่างนั้นเพื่อเปลี่ยนลมเอาลมนี่มาควบคุมกายเมื่อควบคุมกายได้ปุ๊บอารมณ์ที่มันตั้งขึ้นมามันจะสลายไปนะเหมือนกำลังร่างกายกำลังจะหลั่งสารอะไรสักอย่างแต่เราควบคุมมันได้หรือแม้แต่ว่าเมื่อเราสงบปุ๊บนะไอ้ความสงบของกายนี้ความสงบของจิตนี้สมองก็จะหลั่งสารนั้นที่ให้ความสุขออกมาหลั่งสารที่วิทยาศาสตร์เขาว่ากันนั่นแหละอันนี้ยกตัวอย่างแบบหยาบๆให้ฟังนะไม่จำเป็นต้องไปรู้นะว่ามันจะหลั่งนั่นหลั่งนี่ออกมาแต่ให้รู้เลยว่าจิตกับกายนี้ทำงานเนื่องกันนะตัวอานาปานสติ
อยากพูดให้มันละเอียดกว่านี้อยู่แต่ครูบาก็ไม่รู้จะแกะมาพูดยังไงให้คนเข้าใจเหมือนกันนะมันพูดได้เฉพาะผู้ที่ลองฝึกเท่านั้นถึงจะเห็นความละเอียดลงไปครับแต่ตอนอย่างฝึกใหม่ๆเนี่ยก็ต้องพยายามก็คืออยู่ที่ลมดูที่ลมเล่นลมไปแล้วไปให้มากที่สุดใช่นักฝึกการฝึกสมาธิการฝึกการปฏิบัติธรรมะที่ได้ผลดีที่สุดหนึ่งต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ต้องมีเป้าหมายชัดเจนสองนะต้องมีความตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นนะสามต้องเป็นผู้ฉลาดรู้ว่าสิ่งใดเป็นเครื่องกั้นธรรมะมรรคผลนิพพานนี้นะต้องรู้ต้องกำหนดรู้รอบให้หมดนะหากผู้ที่ฝึกปฏิบัติหวังผลนะเรารู้แล้วว่าสถานที่อย่างนี้ไม่เหมาะสมกับเรานะในเมื่อสถานที่อย่างนี้ไม่เหมาะสมกับเราเพราะมันเนื่องด้วยการงานมันเนื่องด้วยการงานเนื่องด้วยความรับผิดชอบเนื่องด้วยสิ่งต่างๆนะงั้นเขาไม่ทิ้งออกจากเป็นผู้ครองเรือนหรอกนะถูกไหมเขาไม่ทิ้งออกจากเป็นผู้อันนี้ครูบาพูดในกรณีที่หวังมรรคผลนิพพานเลยนะคือพวกสร้างเหตุพิเศษนะแต่หากผู้ที่ยังไม่สามารถที่จะมีใจอาจหาญได้ขนาดนั้นนะใจตัวเองยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามในงั้นได้ก็อาศัยกันฝึกทำคุณงามความดีเรียกว่ามีศีลทำประโยชน์ฝึกให้เรียกว่าทานฝึกสละแล้วก็ภาวนาไปด้วยเพียงแค่นี้ก็พอยังความเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติได้ยังได้อยู่ไม่ใช่ว่าบางคนก็เข้าใจว่าปฏิบัติอานาปานสติดูลมไปมันจะมีปัญญาได้ยังไงว่าเขาไม่เข้าใจนะเขาไม่เคยเข้าใจเลยเขาเข้าใจว่าต้องคิดถึงจะมีปัญญาซึ่งเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นครูบาก็เป็นอย่างนั้นพยายามคิดหาเหตุหาผลไม่เคยอยู่นอกเหตุเหนือผลเลยนะไม่เคยเข้าใจเหมือนกันเพิ่งมาเข้าใจตอนนะเป็นอัตโนมัติแล้วถึงเข้าใจเข้าใจไหมระหว่างตอนฝึกนี่ก็งมทางเหมือนกันงมทางแต่บังเอิญมันงมถูกมันงมถูกทางพอดีนะจนเป็นอัตโนมัติแล้วถึงรู้ถึงบางถึงทวนกลับไปเอามาพูดนี้ได้นะตอนระหว่างปฏิบัตินี่ก็งงตาแตกเหมือนกันนะเพราะความรู้มันเยอะเกินตีอยู่ในหัวนี่ไม่รู้จะเอากรรมฐานไหนเป็นที่ตั้งกันแน่ไม่รู้จะเอาอะไรไม่รู้ว่าอะไรเป็นปัญญาที่แท้จริงยังไปถกไปเถียงพอได้ยินครูบาอาจารย์พูดว่าการทำสมาธินี่ไม่มีทางเกิดปัญญาขึ้นมาได้นะก็ได้ยินอย่างนั้นซึ่งเราก็ไปไม้เอาอย่างที่ปัญญาอย่างที่เราเข้าใจไม่งั้นเขาก็ยกตัวอย่างนะไม่งั้นฤาษีนี่คงบรรลุธรรมไปหมดแล้วนะก็เคยได้ยินกันใช่ไหมล่ะแล้วก็ก็จริงท่านพูดเพราะอะไรเพราะเราไปหมายเอาผิดทางนะเราไปหมายเอาผิดนะขนาดบำเพ็ญตบะอย่างแรงกล้ายังมันไม่ใช่มาก็คือถือว่าไม่ถูกทางใช่เพราะสมาธิมันคนละอย่างกันไงเหมือนที่ครูบาบอกจริงๆการฝึกอานาปานสติเนี่ยไม่ได้มาเพ่งลมเหมือนที่เขาฝึกกันอย่างนั้นจำไว้ว่าเรียนรู้ทุกอย่างบนลมให้รู้ว่าลมนั่นแหละคือบ้านที่เราต้องกลับเรียนรู้ได้หมดความรู้สึกนึกคิดเกิดขึ้นรู้จักว่ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นกลับมาสู่ลมเขาเรียกว่าฝึกปล่อยวางผลของมันคืออะไรไหมหนึ่งจะรู้เท่าทันสิ่งต่างๆได้เร็วขึ้นเมื่อก่อนนี่เราทุกเป็นวันเรายังไม่รู้จักเลยนะภายในเป็นวันถึงรู้จักว่าตัวเองทุกบ้าเดี๋ยวนี้เริ่มรู้เร็วขึ้นเห็นไหมสังเกตไหมรู้เร็วขึ้นเร็วมากๆปุ๊บมันเกิดมันคิดปุ๊บตัดปั๊บนั่นคือความชำนาญของอานาปานสติ
รู้ความคิดปุ๊บตัดปั๊บเลยไม่เอาตัดเข้าลมปั๊บแต่มันไม่ได้รังเกียจความคิดเพียงแค่มันชินในการปล่อยวางนี่เขาเรียกว่าจิตจะเริ่มเกิดความรู้หรือเรียกว่าญาณทัศนะคือรู้ว่าการปล่อยสิ่งเหล่านั้นไปนะนั่นแหละคือจิตไม่มีภาระเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นภาระของจิตด้วยความฉลาดของจิตเองเห็นไหมมันเป็นของมันเองนะโดยฝึกลมหายใจนี่มันเป็นของมันเองมันเป็นอัตโนมัติของมันนะมันรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นของที่ไม่พึ่งไม่ได้อาศัยไม่ได้แอบอิงไม่ได้เพราะมันรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นของเกิดของดับนะมันจึงไม่สนใจมากมายแต่มันรู้จักอยู่มันก็ปล่อยสลัดทิ้งเลยปุ๊บสลัดทิ้งปุ๊บกลับมาสู่ฐานฝึกอย่างนี้ซ้ำๆซากๆจนจิตนี้ไม่ส่งออกอันนี้เป็นอีกขั้นหนึ่งนะท่านเรียกว่าบริบูรณ์เมื่อจิตไม่ส่งออกนะจิตตั้งอยู่ภายในหรือความรู้นี่ไม่ไหลไปประหนึ่งว่ามีเราคนเดียวบนโลกทีนี้ไม่มีคนชั่วแล้วนะเพราะไม่มีไปเทียบใครนะเราไม่ได้เอาใจเราเอามาตรฐานหรือเอาความรู้เอาธรรมะเราไปเทียบใครจึงไม่มีใครชั่วเข้าใจไหมครูบาถึงบอกว่าคนที่มีธรรมะมองไม่เห็นคนอื่นชั่วนะแต่คนรู้ธรรมะจะเห็นแต่คนชั่วถูกไหมเพราะอะไรเพราะมันหลงความรู้นั้นว่าตนนั้นดีตนนั้นถูกจึงมีคนอื่นชั่วนะเมื่อมีเขาย่อมมีเราเมื่อมีเราย่อมมีเขานะหากปฏิบัติถูกต้องเราจะมองไม่เห็นว่ามีเขานะต่อให้เขามาว่าเราปุ๊บมันก็จะเห็นแต่อารมณ์ที่เกิดในใจเราจะไม่เห็นว่าเป็นเพราะเขาแต่เห็นเพราะใจเรานั้นไม่ยอมรับความจริงใจเรานั้นคล้องใจเราเป็นผู้ยึดใจเราไม่ใช่ผู้ปล่อยหากความทุกข์มันเกิดเพราะปากคนพูดจริงๆงั้นพระพุทธเจ้าคงทุกข์อยู่ตลอดเวลาเพราะคนด่าพระพุทธเจ้าก็เยอะถูกไหมล่ะทำไมท่านถึงไม่ทุกข์ทำไมพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านถึงเป็นผู้ไม่ทุกข์มีใครมีความเห็นตรงพระพุทธเจ้าทั้งหมดไหมไม่มีทางครูบากล้าบอกเลยว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ไม่ได้ถูกรับการยอมรับทั้งหมดไม่มีใครเห็นตรงกับพระพุทธเจ้าทั้งหมดเช่นกันพระพุทธเจ้าท่านยังไม่เดือดร้อนเลยนะหากมันเห็นตรงกับพระพุทธเจ้าทั้งหมดมันคงเป็นศาสนาเดียวแล้วทั่วโลกนี้ถูกไหมล่ะคงมีความเชื่อเดียวกันหมดแล้วคงมุ่งไปในทางเดียวกันหมดแล้วคนที่ไม่เคารพไม่นับถือพระพุทธเจ้าก็มีคนที่ด่าพระพุทธเจ้าก็มีคนที่ตามฆ่าพระพุทธเจ้าก็มีคนที่แกล้งพระพุทธเจ้าสารพัดอย่างก็มียกตัวอย่างเห็นไหมนะจ้างนายธนูมายิงถ้าเป็นสมัยนี้ก็จ้างมือปืนมายิงทิ้งเลยนะสมัยก่อนก็มีแต่ธนูไงถือมีแต่มีดดาบกับธนูจ้างคนนั้นไปยิงพระพุทธเจ้าไปฆ่าพระพุทธเจ้าแต่พอไปปุ๊บพวกนั้นกลับบวชหมดไม่มีใครกลับมาเห็นไหมมอมช้างเงี้ยนะเอาน้ำเมาเอาเหล้ามอมช้างให้ช้างนี่เมาขาดสติพอช้างขาดสติปุ๊บช้างก็ปล่อยสัญชาตญาณดิบออกมาคือไล่ทำลายคนอาละวาดไปจนไปถึงพระพุทธเจ้าเห็นไหมแสดงถึงว่าคนเกลียดพระพุทธเจ้าแล้วถึงทำอย่างนั้นถูกไหมแม้แต่พระเทวทัตก็เกลียดพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นพลังอะไรครับเป็นพลังของศีลหรือเป็นพลังของเมตตาหรือเป็นพลังที่ว่าสิ่งร้ายหรือที่เขามาตามเนี้ยไม่สามารถทำพระพุทธองค์ได้โอ้ยจะพูดเรื่องพลังงานก็จะว่าอีกแบบหนึ่งนะแต่สำหรับครูบาพูดเรื่องของกำลังของจิตหรือมันคือพลังงานนั่นแหละธรรมชาติของสัตว์มันรู้ชัดว่าใครมีอำนาจนะมันรู้เลยว่าใครมีอำนาจยิ่งเราแสดงความกลัวกับมันยิ่งแสดงอำนาจคือจะไล่กัดเราเมื่อไรเราไม่แสดงความกลัวกับมันจะรู้ว่า
มันตกอยู่ภายใต้อันตรายมันจะหยุดลองหมาวิ่งมาจะกัดเราสิแค่เรายืนมองหน้ามันแต่มันต้องไม่กลัวนะข้างในมันต้องไม่กลัวด้วยหากกลัวปุ๊บสัตว์มันจะรู้เพราะจิตมันรับไอ้นี่มันรับรู้ได้หมามันก็รู้นะมันรู้ด้วยอากัปกิริยาเลยเนี่ยหรือแม้แต่เราหยุดปุ๊บเรามองหน้ามันปุ๊บมันจะเบรกเอียกเลยสังเกตไหมมันจะหยุดเลยมันจะเบรกเอียกเลยลองวิ่งหนีดูสิมันวิ่งไล่ถูกไหมแล้วพอมันรู้และช้างเป็นสัตว์ที่ถือว่าเป็นสัตว์ชั้นเลิศกว่าสัตว์ทั้งปวงเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาในระดับหนึ่งหรือเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ชั้นเลิศนะพูดถึงถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นเลิศอย่างมนุษย์เราก็มีหลายชั้นถูกไหมมีมนุษย์ชั้นเลิศไอสัตว์ที่เรียกว่าช้างนี่ถือว่าเป็นสัตว์ชั้นเลิศเหนือสัตว์ทั้งปวงเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาฝึกได้หมดทุกอย่างช้างเนี่ยจะฝึกให้มันทำอะไรได้หมดเลยฝึกให้มันวาดรูปก็ได้มันรู้ด้วยอากัปกิริยาหมดแล้วช้างเนี่ยแสดงว่าเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาแล้วมันรับรู้ได้ถึงสภาวะตรงนี้แค่พุทธเจ้ายืนมองมันนี่นะมันวิ่งมาท่านไม่หลบหนึ่งละท่านไม่แสดงความกลัวกับมันโดยใจของท่านไม่ได้กลัวอยู่แล้วความกลัวไม่มีในใจพุทธเจ้าอยู่แล้วใจท่านมีแต่เมตตาและท่านรู้ชัดว่าไม่มีอะไรทำลายเราท่านได้ไม่มีอะไรทำลายท่านได้นั่นคือพลังงานของท่านช้างมันจึงหยุดมันรับรู้ได้หมดจากเมามันก็หายเมาสติก็เด่นขึ้นมาทันทีเลยช้างหยุดเลยเห็นไหมอันนี้พูดในรายละเอียดที่ไม่มีในตำราแต่มันเป็นอย่างนั้นนี่พูดถึงกำลังของจิตสังเกตดูครูบาไม่เคยโดนหมากัดเลยครูบาอยู่กับลิงตั้งแต่เด็กเราเล่นกับลิงได้เราไม่กลัวลิงเพราะเรารู้นิสัยลิงถ้าเราแสดงความกลัวเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะกัดเราแล้วครูบาก็ไม่เคยโดนหมากัดไม่รู้เพราะเหตุใดเหมือนกันไม่ใช่ว่าตัวเองมีกำลังจิตนะมันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วเราไม่เคยโดนเลยจะถามครูบาอย่างผมเนี่ยสมถะชอบสมถะเล่นลมสมมติลมสั้นลมยาวลมแรงเป็นเน้นอย่างเงี้ยเพ่งลมอย่างครูบาพูดตอนแรกเนี่ยผมก็รู้เลยว่าผมชอบเพ่งลมเพราะฉะนั้นพอพวกนี้ก็คือมันเป็นการสมถะแต่ว่าพอมันลมเบาลึกๆยาวๆอย่างนี้ถือว่าไปเป็นวิปัสสนาด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อมอย่างนี้ใช่ไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามใจเราไม่ปฏิเสธสิ่งที่ปรากฏขึ้นข้างในมันจะกลายเป็นวิปัสสนาท่านเรียกว่าการสังเกตเราไม่ได้สังเกตแต่ลมอย่างเดียวเราสังเกตซึ่งความรู้สึกนึกคิดด้วยครูบาพูดจบไหมความรู้สึกนึกคิดมันจบไหมนะหรือจะพูดว่าสังเกตอาการภายในอารมณ์เวทนาความรู้สึกนั่นแหละสังขารนึกคิดความจำต่างๆสังเกตหมดเมตเวทนาทุกอย่างสังเกตหมดเรียกว่าอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเป็นผู้เฝ้าสังเกตเห็นคือเราจะเกาะลมไว้สิ่งนี้ถ้าความคิดไม่ปรากฏขึ้นเราก็ไม่ได้สนใจเราไม่ใช่ว่าไปนั่งรอความคิดปรากฏนะฟังให้ดีนะเราไม่ไปนั่งรอให้ความคิดปรากฏแต่เราเกาะลมไว้เรารู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกเรียกว่าเกาะลมเหมือนเรานั่งอยู่ในบ้านเราระหว่างที่ไม่มีสิ่งใดปรากฏเราก็รู้อยู่ในลมหายใจสักพักหนึ่งความคิดมันก็ผุดแวบขึ้นมามันแวบขึ้นมาเห็นพอเห็นปั๊บถ้าการไหลเข้าไปเป็นความคิดจะเป็นความคิดดีความคิดชั่วจะเริ่มแล้วเห็นไหมเพราะจะมีความคิดที่ดีความคิดที่ชั่วปรากฏขึ้นคิดถึงสิ่งนั้นคิดถึงสิ่งนี้การเข้าไปสนใจความคิดนั้นเรียกว่าไหลหลงกว่าจะออกมาได้กว่าจะออกจากความคิดนั้นได้มันหลงไปแล้ว
แต่หากเราเห็นความคิดมันปรากฏแวบขึ้น โดยไม่ได้สนใจว่าดีหรือชั่ว แค่กำหนดรู้ว่ามันคิด แล้วก็กลับมารู้สึกในลมต่อเหมือนเดิมนะเราจะเห็นเลยว่าความคิดนั้นที่มันก่อตัวขึ้นมาปุ๊บมันสลายหายแฟบไปแล้วก็ไม่รู้เลยว่ามันคิดเรื่องอะไรจะเห็นแต่ลมเข้าลมออกสักพักมันก็เอาอีกนะพอมันไม่มีความคิดนั่งไปนั่งมาเกาะลมอยู่อย่างนั้นไม่มีความคิดเวทนาเกิดอีกพอเวทนาเกิดไม่ต่างจากความคิดนะพอเวทนาเกิดปุ๊บมันเด่นขึ้นจิตก็จะไหลเข้าไปเป็นเวทนาปั๊บก็จะอยากหายปั๊บพออยากหายปั๊บก็เริ่มคิดแหละลืมไปแล้วนี่เพิ่นคิดว่าเพิ่นกำลังสู่ด้วยนั่นกำลังจะเลื่อนปัญญาเพิ่นว่าโดยหลักใหญ่เราจะถูกฝึกมาว่าขาไม่ใช่เราถูกไหมเวทนาเกิดขึ้นกับเราแล้วหนอนะใครปวดขาปวดขาเป็นเราไหมขาไม่ใช่เราอะไรจะเริ่มเอาคิดมาแก้คิดแล้วจะเอาความคิดมาแก้ความคิดแล้วเพราะอะไรที่มันทำอย่างนั้นเพราะมันอยากหายแต่ไม่เคยเห็นเลยว่าเราอยากหายจากความเจ็บนั้นจิตจึงไหลหลงเข้าไปผสมลงกับเวทนาพอมันปวดอยู่ยังไม่หายก็เอาแหละแต่นี่ต้องมีความอดทนเข้ามาอย่างนะทั้งอดทนทั้งพิจารณาความปวดนั่นเพิ่นว่านะพิจารณาความปวดแต่ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังตกอยู่ใต้อำนาจของสังขารโดยมีปัญหาคือความอยากให้เวทนานั้นหายไปเป็นเครื่องผลักดันให้มันคิดไม่เคยเห็นตัวนี้เลยครูบาเห็นมันชัดมากบาเห็นตัวนี้ชัดมากเลยโอ้ทั้งหมดทั้งมวลที่กูฝึกมาไม่รู้กี่ปีเนี่ยเพราะตัวนี้เองที่บังคับให้มันคิดไปอย่างนั้นอยากหายนะคิดเอาบางครั้งก็หายบางครั้งก็ไม่หายบางทีก็เพ่งเวทนาเพ่งเลยนะการเพ่งก็ดีเหมือนกันนะการเพ่งที่นี่ดูสิว่ามันจะไปถึงไหนมันจะหายก็เอาไม่หายก็เอาแต่การเพ่งต้องตั้งอยู่บนฐานว่าหายก็เอาไม่หายก็เอานะแต่สมมติเวทนาเกิดขึ้นแล้วเราเพ่งโดยใช้ลมไล่เวทนานี้ให้มันออกจากกายเนี่ยผิดก็อยากหาย อย่างนี้แสดงว่าผิดใช่ไหมครับผิดถ้าไปในอานาปานสตินั่นคือผิดเพราะเราจำไว้เลยว่าเราไม่ได้มารักษากายฟังไว้ให้ดีนะเราไม่ได้ปฏิบัติมาเพื่อรักษากายแต่เราอาศัยเวทนาที่มันเกิดขึ้นเพื่อเฝ้าดูตัณหาในใจที่มันกระเพื่อมจากที่มันเคยอยู่กับลมมันถูกดึงมาเนี่ยเราจะเห็นความเคลื่อนของจิตที่มันเคลื่อนมาเกาะสิ่งนี้จากที่มันเกาะอยู่กับลมเป็นลักษณะอย่างนี้พอมาเกาะกับเวทนาเป็นลักษณะอย่างนี้ไอ้เวทนานี่จึงเป็นผลของใจทันทีเลยจากที่อยู่กับลมสบายๆอยู่เบาๆสบายไม่มีอะไรเลยพอเวทนาเกิดปุ๊บจิตมาเกาะกับเวทนาปั๊บเวทนาจึงเป็นผลของจิตแยกไม่ออกเลยเพราะมันยังแยกจิตกับขันธ์ยังไม่ออกมันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันเสมอมันจะเป็นอย่างนี้แน่นอน1,000,000%นะครูบากล้าฟันธงเลย1,000,000%นะจนกว่าคนจะเห็นว่าเวทนาคือเวทนาไม่ต่างจากความคิดหรอกเป็นสิ่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นนะเป็นธรรมชาติของขันธ์อยู่อย่างนั้นจิตไม่ผสมลงไม่เล่นด้วยเจ็บก็เจ็บไปมันก็เหมือนหิวก็กินหิวร่างกายมันหิวก็กินมันไม่ได้ดีหรือชั่วแต่การแสวงหาซึ่งการกินที่ไปเบียดเบียนคนอื่นเรียกว่าชั่วถูกไหมถ้าหมายถึงเอาการกินนั้นเป็นกิเลสมันก็มีกิเลสทั้งโลกนั่นแหละพระพุทธองค์ท่านก็กินไม่ใช่เหรอดูให้มันดีสู้ให้มันถูกที่การปฏิบัติธรรมเป็นการปฏิบัติเรื่องของจิตเท่านั้นไม่ได้ปฏิบัติเรื่องของกายแต่อาศัยกายเพื่อพัฒนาจิตให้มีกำลังของสติตัวนี้ต่างหากคือหัวใจสำคัญนี่คือหัวใจหลักหัวใจแก่นหลักเลยเมื่อจิตมีกำลังจิตที่ถูกฝึกไว้ดีแล้วนำสุขมาให้นะเพราะอะไรเพราะมันไม่ไหลไปกับความทุกข์
แล้วไม่ได้ทำความเข้าใจว่า ความทุกข์เป็นธรรมชาติด้วยไม่เพราะจิตไม่ได้ออกไปทุกข์เลย มันจะเหลือแต่ทุกข์ของกายบางคนเห็นความคิดเป็นธรรมชาตินะความคิดหยุดไม่ได้หรอกเขาว่าเพราะมันเป็นธรรมชาติเพราะท่านเหล่านั้นยังฝึกไม่ถึงอาศัยความเข้าใจอย่างนั้นนะเป็นความรู้เอามากบความจริงไว้นะเมื่อก่อนครูบาก็เป็นอย่างนั้นครูบาก็เคยพูดคำนี้เหมือนกันว่าความคิดเป็นธรรมชาติเมื่อก่อนนะไม่มีใครหยุดคิดได้หรอกนะว่าเมื่อก่อนเป็นธรรมชาติเพราะเราเข้าใจเราเคยได้ยินมาไงว่าขันธ์เป็นธรรมชาติความคิดนี้เป็นหนึ่งในขันธ์เป็นธรรมชาตินะพอมันคิดปุ๊บเราก็รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติเราก็ปล่อยให้มันคิดไปแต่เรามาเฝ้าสังเกตว่าเราคิดถึงสิ่งนี้ทำไมใจเรามันเป็นสิ่งนี้ยกตัวอย่างเช่นคิดถึงความสวยความงามใจแล้วก็เกิดความอยากเสพสมในรสชาติเดิมๆที่เราเคยเสพมาเราบอกเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ต่างจากเดิมเลยไหนว่าเห็นมันเป็นธรรมชาตินะแต่ทำไมความคิดนี้ยังส่งผลอยู่ครูบาอยู่ไม่ได้เลยครูบาเราต้องพัฒนาเข้าไปถึงที่สุดแห่งมันให้ได้เพราะไอ้ความรู้ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะที่เราเคยฟังมาอย่างนี้ใช้กับเราไม่ได้แล้วเราไม่ได้ว่าท่านผิดนะแต่เราเห็นแล้วว่าสิ่งนั้นใช้กับเราไม่ได้จริงนะเพราะเรายังมีได้รับผลของความคิดนั้นอยู่แล้วอะไรคือความบริสุทธิ์ที่แท้อะไรเรียกว่าเป็นผู้ที่เข้าถึงความหมดจดที่แท้จริงอะไรคือธรรมะที่แท้จริงเนี่ยบางคนเขาคิดว่าคือเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติไงไม่มีอะไรกับอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติหนึ่งเท่านั้นเองนะไม่ใช่อย่างนั้นเลยไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะความคิดนี้หยุดได้เลยนะใครจะบอกยังไงก็ตามเถอะ อย่างนั้นก็คือที่คิดว่าความคิดเป็นกรรมก็ถูกใช่ไหมครับมโนกรรมคืออะไรล่ะมันก็คือมโนกรรมเพราะจิตไปตั้งอยู่ในความคิดจิตก็เป็นผู้รับผลของความคิดทันทีเราถึงเวลาคิดดีเราถึงมีความสุขไงเวลาเราคิดไม่ดีเราถึงมีความทุกข์ไงเพราะมโนกรรมนั้นส่งผลถึงจิตเป็นผู้รับผลอยู่ทุกอย่างเกิดในจิตแล้วก็ดับในจิตเราไม่มีทางแยกมันออกได้จนกว่าเราจะฝึกด้วยกระบวนการที่ถูกต้องเท่านั้นเราถึงจะแยกจิตตัวเนี้ยที่ไม่มีรูปร่างลักษณะไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ยแยกออกมาจากขันธ์นั้นแยกมาจากความคิดนั้น ตัวเนี้ยที่เราต้องฝึกมันเรียกว่าอาศัยทั้งหมดทั้งมวลเพื่อเข้าถึงตัวนี้เมื่อตัวนี้มันแจ้งด้วยปัญญาหรือเรียกว่าสติกับมันเนี่ยเป็นอันเดียวกันเข้าใจไหมสติกับคุณสมบัติจิตชนิดเนี่ยเป็นตัวเดียวกันศีลสมาธิปัญญารวมเป็นตัวเดียวกันนะเป็นตัวนี้นะเขาเรียกว่าจิตที่ฝึกไว้ดีแล้วนะฝึกไว้ดีแล้วจิตตัวนี้จะไม่ส่งผลไม่ให้โทษนะมันจะขนขวายเอาแต่ประโยชน์เพียงอย่างเดียวไม่ใช่ไม่ทำอะไรนะพระพุทธองค์ท่านก็หาแต่ประโยชน์แสดงแต่ประโยชน์เท่านั้นนะอะไรที่พอเป็นประโยชน์ท่านทำหมดทุกอย่างนะแม้แต่การออกไปเดินให้คนเห็นนะนั่นก็เป็นประโยชน์ออกไปแสดงทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นประโยชน์แต่มันไม่คอยมันไม่มาตำหนิกันหรอกนะจะไม่ตำหนิเพราะท่านจะรู้เฉพาะเรื่องของท่านสังเกตครูบาไหมครูบาจะพูดเรื่องตัวเองเป็นส่วนใหญ่และครูบาจะพูดแต่สิ่งที่ครูบารู้เป็นหลักใหญ่เพราะครูบาไม่อยากจะพูดในสิ่งที่ครูบาไม่รู้ในคนที่เราไม่รู้ในเหตุการณ์หนึ่งกิริยาหนึ่งมันมีนัยยะมากมายในนั้นเราไม่กล้าพูดไปมั่วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของตัวเองเพราะในกิริยาและเหตุการณ์เป็นเรื่องเฉพาะของตนจึงพูดเรื่องของตนเองแต่คนที่ไม่เข้าใจก็จะว่าเราพูดด้วยความอวดอ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็พูดแต่เรื่องไม่ดีของตนเองถูกไหมนะการมองออกไปข้างนอกจึงเกิดการเปรียบเทียบและตัดสินนะนั่นไม่ใช่ธรรมะ
เดี๋ยวขออีกคำถามหนึ่งให้ครูบาให้ความรู้ตรงนี้นิดนึงวันนี้หรือเมื่อวานผมไปฟังอยู่คำหนึ่งว่า วินัยเยอะ วินัยมาก พระอรหันต์น้อย วินัยน้อย พระอรหันต์เยอะ ขอความรู้จากครูบาอาจารย์เพื่อเป็นประโยชน์นิดนึง วินัยทั้งหมด เพื่อสงฆ์คณะหมู่ใหญ่ ในการเป็นอยู่ร่วมกันที่เป็นไปในอันเดียวกันนะการที่เราเป็นผู้ที่มีพระวินัยเป็นหลักนะสงฆ์จะไม่ทะเลาะกัน เมื่อไม่ทะเลาะกันก็นำไปสู่ความเป็นมิตรนะแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นสิมันทะเลาะกันเพราะพระวินัยนะทะเลาะกันเพราะพระวินัยและส่วนใหญ่ท่านถึงไม่พูดเรื่องพระวินัยกันแต่ให้เข้าใจเลยว่าพระวินัยนั้นเป็นเครื่องปฏิบัติเพื่อการเป็นอยู่ที่พร้อมเพรียงที่งดงามนะแต่ผู้ที่สำคัญในพระวินัยนะจะเป็นการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงอัตตาเข้าถึงตัวตนไม่ได้ละตัวตนแต่ผู้ที่เป็นอยู่ด้วยพระวินัยจะเป็นการปฏิบัติเพื่อนะความไม่เบียดเบียนมันอยู่ที่ว่าเราจะเทียบกับคนอื่นหรือเทียบกับตัวเองนะหากเราไปเทียบกับคนอื่นนั่นหมายถึงเราส่งออกไปนอกยกตัวอย่างเช่นว่านะโยมเขาทำลาบดิบมาถวายโยมเขาทำลาบดิบมาถวายถามว่าถูกในพระวินัยไหมไม่ถูกเพราะเป็นของดิบนะแต่โยมเขาไม่รู้นะแล้วเขาทำมาถวายด้วยศรัทธานะพระท่านก็รับเพราะไม่อยากทำให้ศรัทธานั้นเสื่อมนะท่านก็รับนะพระบางรูปก็ยังฝึกยังไม่เคยฝึกไม่รู้ก็มีพระใหม่ก็ไม่รู้ก็มีนะหรือรู้ก็ทำก็มีคือมันอยู่แต่ละคนน่ะถ้าจะเพ่งออกไปข้างนอกมันมีมากมายพูดง่ายๆคือพระทั้งหมดเนี่ยมีทั้งกินและไม่กินนะแต่องค์เหล่านั้นก็ไม่ได้ตำหนิองค์กินก็ไม่ได้ตำหนิองค์ไม่กินองค์ไม่กินก็ไม่ได้ตำหนิองค์กินแต่มันมีอีกบางองค์บางกลุ่มจะรู้สึกเดือดร้อนกับพระวินัยนี้เพราะอะไรในสิ่งที่ตัวเองศึกษามาว่าฉันไม่ได้ผิดพระวินัยนะจึงอยากรักษาพระวินัยนั้นอยากเอาพระวินัยนี้ไปรักษาผู้อื่นด้วยนะจึงพยายามที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นทำไมท่านถึงฉันท่านไม่รู้หรือว่ามันผิดพระวินัยอย่างเงี้ยแต่เขารู้ว่าเขาพูดไม่ได้เพราะมันไม่ใช่หน้าที่เขาเนี่ยแต่ในใจลึกๆเขาจะทุกข์มากเพราะอยากจัดการอยากเปลี่ยนแปลงด้วยว่าหนึ่งกลัวว่าจะเสียศรัทธาจากคือโยมมาเห็นจะไม่งามอย่างเงี้ยกลัวด้วยความกลัวทั้งนั้นที่แสดงอยู่ในใจเนี่ยจนมาถามเราว่าเราควรจะทำอย่างไรครับเรื่องพระฉันของดิบนะซึ่งผู้ที่นั่งเห็นก่อนเพื่อนคือหลวงตา แต่เขาไม่รู้เลยว่า เขามองเลยว่าเขามองไม่รอบเท่ากับดูถูกผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ตนนะหากครูบาอาจารย์ท่านเห็นว่าไม่สมควรท่านคงปฏิเสธปัดหนีไปแล้วแต่องค์หลวงตาท่านก็เฉยเหมือนเดิมนะท่านไม่วุ่นวายมันถวายก็ถวายมานั่นขนาดครูบาอาจารย์ท่านยังทำเป็นแบบอย่างให้ดูท่านเฉยให้ดูนะแต่หลวงตาก็ไม่กินเห็นไหมหลวงตาก็ไม่กินท่านก็จัดการตัวท่านเองจบแต่พระท่านไม่ได้อย่างนั้นสิท่านไม่เฉยอย่างนั้นนะสินะจึงมาบอกเราจะทำยังไงกับการฉันเนื้อดิบอย่างนี้เราก็เลยถามไปว่าท่านฉันไหมผมไม่ฉันผมก็ไม่ฉันเหมือนกันครูบาว่าอย่างนี้ผมก็ไม่ฉันเหมือนกันแต่ผมไม่เสือกเรื่องของคนอื่นแล้วก็พูดอย่างนี้แหละนะก็ไม่รู้ว่าจะได้เกิดปัญญาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะมันคล่องในพระวินัยเราเคยเป็นมาแล้วเพราะเราจะเอาพระวินัยนั้นไปจัดการคนอื่นไงเพราะกลัวว่าจะเสียศรัทธาในกลุ่มคณะพระเจ้าพระสงฆ์รักษาศาสนาไปรักษาคนอื่นนะ
เราเคยรักษามาแล้ว รักษาคนอื่นจัดการคนอื่นเราเคยเป็นมาก่อนแล้ว แต่ครูบาเป็นไม่นานครูบาเป็นแค่แวบเดียวครูบารู้ทั้งหมดเลยเราเคยเป็นเราเคยพยายามจะรักษาคนอื่นเหมือนกันลักษณะเดียวกันนี่แหละแต่เราเห็นปั๊บเรารู้เลยโอ้มึงมาแล้วกูรู้แล้วตั้งแต่วันนั้นมาครูบาไม่วุ่นวายกับใครทั้งนั้นเลิกวุ่นวายครูบาก็รักษาแต่ครูบาคนเดียวนะรักษาตัวเราคนเดียวครูบาจบเลยครูบาถึงกล้าประกาศไงว่าต่อให้โลกใบเนี้ยไม่มีใครนับถือพระพุทธเจ้าเลยก็ตามแต่หากเรายังมีชีวิตอยู่ศาสนานี้ไม่มีเสื่อมหากมองข้างนอกมันไม่เสื่อมได้ยังไงคนไม่มีใครนับถือแล้วเราบอกศาสนามันไม่เสื่อมจากใจเราตรงนี้เรารู้ชัดตรงนี้ว่ามันไม่เสื่อมเห็นไหมรักษาตรงนี้ไม่ได้ไปรักษาข้างนอกการรักษาข้างนอกมันรักษาไม่ได้หรอกนะแต่รักษาตรงนี้มันรักษาได้เพราะสิ่งข้างนอกมันควบคุมไม่ได้เราควบคุมคนอื่นไม่ได้เลยนะไม่มีทางไปควบคุมคนอื่นได้แต่เราควบคุมตรงนี้ได้เรารักษาตรงนี้ได้เราบอกเลยว่าศาสนานี่ประกาศกล้องอยู่ภายในนี้จ้าอยู่ตลอดเวลาไม่มีพูดอย่างนี้ก็ว่าครูบาอวดตนอีกแต่หากมันพูดไม่พูดอย่างนี้มันจะเข้าใจหรือใช่ไหมมันไม่ชัดหรอกต้องพูดลงตรงนี้มันถึงจะชัดที่สุดนี่นะลองสำรวจดูสิว่าศาสนาเราเสื่อมหรือไม่เสื่อมลงในใจดูสิสำรวจลงเสื่อมจากคุณงามความดีไหมเสื่อมจากศีลจากธรรมไหมหากตรงนี้ไม่เสื่อมเนี่ยมันก็ไม่เสื่อมความดีนะต้องดูลงในนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยจักรวาลนี่อยู่ในนี้นะครูบาพูดว่าภพทั้งหมดอยู่ในจิตเพราะจักรวาลนั้นคือจิตจิตนั่นแหละคือจักรวาลและทุกภพที่มีที่ประกาศกล้องว่า30กว่าภพนี่นะอยู่ในนี้หมดอยู่ในนี่อยู่ในจิตนี่นะจะเป็นผู้ที่ออกจากภพเหล่านั้นก็คือต้องดับเท่านั้นหรือเรียกว่านิพพานนะภาษาครูบาอาจารย์เรียกว่าอะไรรู้ไหมทำลายจิตแน่ก็เคยได้ยินกันไม่ใช่เหรอถูกไหมล่ะอย่าพูดลึกไปกว่านี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันเดี๋ยวมันงงตาแตกแต่ก่อนนะก็เข้าใจผิดไงคิดว่าภพอยู่ข้างนอกคิดว่า31ภพเนี่ยอยู่นอกแล้วเราเนี่ยอันนั้นพรหมของปุถุชนพรหมของสมมุติแต่พรหมของนักปฏิบัติอยู่ข้างในนี่นะไม่มีรูปร่างไม่มีลักษณะครูบาพูดที่ไม่มีรูปร่างลักษณะครูบาพูดถึงจิตล้วนๆครูบาไม่พูดออกไปข้างนอกแล้วเทวดาก็อยู่ข้างในนี่นรกก็อยู่ข้างในนี่แต่มันยากอะจะพูดไม่เข้าใจเพราะไม่มีรูปภาพให้ดูอะนี่เราพูดถึงสภาวะไร้ตัวตนเลยนะเนี่ยเราพูดถึงสภาวะที่ไม่มีตัวตนเลยแต่เป็นสภาวะธรรมอย่างนั้นก็คือจิตที่ทุกอย่างอยู่ในจิตเนี่ยที่ครูบาบอกว่าจักรวาลก็อยู่นี้ภพก็อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นพอจิตดวงนี้ปุ๊บมันมีทั้งพรหมทั้งเปรตทั้งอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ใช่เป็นยกตัวอย่างเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีมันสร้างทุกอย่างในเนี้ยเราจะรู้ได้เฉพาะเราคนเดียวด้วยความทุกข์เราเคยสร้างให้คนอื่นได้ไหมความสุขเราเคยสร้างให้คนอื่นได้ไหมมันได้แต่เหมือนที่เราเข้าใจเลยว่าเอ้ยเราทำอย่างนี้ให้เงินเขาจะมีความสุขแต่เขาสุขจริงไหมเขาเท่านั้นที่จะรู้แต่เรารู้ชัดว่าเราให้แล้วเราเป็นยังไงเรารู้ชัดว่าความทุกข์เนี่ยในเนี่ยเรารู้คนเดียวต่อให้เราทุกข์ขนาดไหนหน้าตาเรายิ้มอยู่คนอื่นก็ไม่รู้นะเรารู้คนเดียวยกตัวอย่างเช่นว่าเราจะทำอะไรก็ตามเรารู้หมดแต่คนอื่นไม่รู้นะเหมือนแบบเราพูดอย่างนี้เราโกหกเรารู้แต่คนอื่นไม่รู้เราไม่ได้โกหกแต่คนอื่นว่าเราโกหกเราก็รู้แต่คนอื่นไม่รู้นี่เรียกว่าปัจจตังความสงบหรือความไม่สงบเกิดในนี้เราเป็นผู้รู้นี่ไม่เรียกว่าจักรวาลจะเรียกอะไรมันต้องมองลงในนี้เท่านั้นแหละไม่มีอื่นหรอกแม้แต่พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันคำว่าแต่ละองค์นี่เป็นองค์เดียวกันแต่เกิดในจักรวาลของแต่ละคนไม่เหมือนกันเทวดาแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกัน
เกิดในนี้ภาษาของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกัน เพราะเกิดในนี้เนี่ยเราจะไปเห็นแต่พระพุทธเจ้าที่เป็นองค์อย่างเงี้ยโอ้ต้องเป็นองค์นี้ลอยมาโอ้ยนี่มันหากมันปิ้นรูปมาในหัวนะแต่ละคนเลยนะลองเอาพระอรหันต์แต่ละคนนะพูดอย่างนั้นไม่ได้ไม่ถูกเพราะว่าพระอรหันต์ไม่เห็นพระพุทธเจ้าอย่างนั้นเข้าใจไหมต้องเอาคนที่บอกว่าเห็นพระพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้มาแต่ละคนนะแล้วให้มาสเก็ตภาพออกมาดูหรือถ้ามีเครื่องปิ้นอาจจะมีสักวันหนึ่งที่ว่าวิทยาศาสตร์สามารถที่จะฉายความคิดออกมาเป็นภาพเหมือนที่เราเห็นในหัวได้เชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ไม่เหมือนกันสักคนก็เนี่ยผมยังงงว่าโอ้โหพอศึกษาพระพุทธเจ้ายังมีแต่ประเภทไม่เหมือนกันนะประเภทปัญญาธิกะประเภทศรัทธาธิกะประเภทวิริยะธิกะพระพุทธเจ้ายังแตกต่างกันในเรื่องประเภทนั้นเป็นพระพุทธเจ้าข้างนอกนะเป็นพระพุทธเจ้าข้างนอกครูบาอยากให้พูดอยากให้พวกเรามองลงมาข้างในเป็นเรื่องของเราจริงๆนะเราอาศัยสมมุติของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านยังบอกว่าต่อให้นอนอยู่กับเรานอนเกาะชายผ้าเหลืองเราก็ไม่มีทางเห็นเราท่านก็พูดชัดขนาดนั้นนี่นั่นไม่ใช่พระพุทธเจ้านะไม่ใช่พระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็คือถ้าในความหมายก็คือต้องเห็นธรรมถึงจะเห็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมก็คือพระเจ้าคือธรรมไปค้นหาบอกไม่ได้เราต้องเป็นผู้ค้นหาพระพุทธเจ้าเองนะพระพุทธเจ้านี้หมายถึงพระพุทธเจ้าที่แท้จริงนะอะไรคือความรวมเป็นหนึ่งกับพุทธะอะไรคือรวมเป็นหนึ่งกับพุทธะเราก็พยายามจะว่าเราเนี่ยเอาจิตเราเนี่ยไปเข้ารวมกับพระพุทธเจ้าเพราะเราเอาตัวตนเรานี่เข้าไปอีกที่หนึ่งนี่ไม่รู้จะพูดยังไงมันเหมือนกับพูดความไร้ตัวตนให้กับคนที่มีตัวตนฟังเหมือนที่พระพุทธทาสท่านพูดไว้นั่นแหละนะครูบาพูดแค่ไหนครูบาก็เหมือนคนบ้านั่งพูดนะไอ้คนพูดก็บ้าคนฟังก็บ้าถูกไหมเราเข้าใจอย่างมากเลยที่พระพุทธทาสท่านพูดว่าพยายามพูดเรื่องไร้ตัวตนให้คนมีตัวตนฟังนะเห็นไหมเราก็พยายามจะไปหลอมรวมกับพระพุทธเจ้าอย่างนั้นนะเหมือนกับเทวดาเนี่ยไปอยู่ในชั้นเดียวกันอย่างนั้นไปอยู่ชั้นสวรรค์พระนิพพานเดียวกันอย่างนั้นสำหรับครูบาไม่เห็นอย่างนั้นครูบากลับไม่เห็นอย่างนั้นครูบาไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าอย่างนั้นเมื่อก่อนเห็นแต่ตอนนี้ไม่เห็นอย่างนั้นแล้วนะไม่เห็นเลยนะอะไรมั่งเนาะมันเลยมาตั้ง9 นาทีแล้วนะทำไมฮะจับไมค์ขึ้นมาทำไมว่าเอาไว้วันหลังมั่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่นะวันนี้ก็สมควรนั่นแหละพอ